สยามทุกทิศทั่วไทยทุกเพลงคือคุณวันนี้นะครับในข่าวไทยของเรานะฮะเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอกับตัวเองมาแล้วนะฮะแต่หลายๆคนเนี่ยก็เคยเขาเรียกว่าเจอกับคนที่รู้จักนั่นเองนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องปลวกกันวันนี้นะครับเราจะมาเตือนภัยเรื่องปลวกร้ายนะครับจะมี5สัญญาณเตือนภัยนะครับให้คุณได้ทราบว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้รู้ว่าเรากำลังมีปลวกบุกบ้านแล้วนั่นเองครับเอาละครับ5สัญญาณเตือนปลวกร้ายภัยเงียบในบ้านคุณนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะพบเจอกันแล้วนะครับผมก็บ้าน1 ใน 4หลังนะครับมักจะพบกับปัญหาปลวกระบาดนะครับแล้วก็ทำให้บ้านนะครับรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ไม้เนี่ยเสียหายแม้ว่าเหตุการณ์นี้นะครับจะไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าน้อยคนนะครับที่จะรู้ว่าปลวกกำลังบุกบ้านของคุณอยู่นะครับเพราะในช่วงแรกปลวกเนี่ยจะไม่มีร่องรอยความเสียหายหรือว่าสังเกตด้วยตาเปล่าเนี่ยได้ยากทีเดียวนะฮะแล้วก็บ่อยครั้งนะครับที่มักจะคิดว่ามดตัวสีขาวๆในบ้านเป็นแมลงตัวเล็กๆทั่วไปเพียงแค่ซื้อสเปรย์นะครับมาฆ่าแมลงกำจัดเนี่ยก็น่าจะหายไปได้นะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับผมมดตัวเล็กๆสีขาวนั้นนะครับอาจจะเป็นสัญญาณนะครับความเสียหายของบ้านที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งหากคุณรู้นะวิธีสังเกตปลวกขึ้นบ้านนะครับอย่างถูกต้องเนี่ยก็จะช่วยนะครับให้โอกาสของความเสียหายของบ้านเนี่ยลดน้อยลงนะครับมากกว่าครึ่งนะฮะมาดูกันดีกว่านะครับว่า5สัญญาณเตือนปลวกกินบ้านเป็นยังไงกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือรอยทางเดินปลวกครับร่องรอยทางเดินของปลวกนะครับมักจะถูกสร้างจากดินโคลนหรือว่าฝุ่นดินครับมีลักษณะนะครับเป็นเส้นสีดำเป็นทางยาวครับเหตุที่ปลวกนี่ต้องสร้างทางเดินเหล่านี้นะก็เพราะว่าผิวหนังของปลวกนั้นบอบบางครับมันจึงต้องหาสิ่งที่ปกคลุมตัวเองจากความร้อนไม่ให้แห้งตายระหว่างออกหาอาหารร่องรอยเหล่านี้นะครับมักจะพบบริเวณกำแพงขอบมุมบ้านที่เป็นไม้นะครับหรือว่าจุดที่เป็นทางเข้าสู่อาคารนั่นเองนะครับอย่างที่2นะครับจุดสังเกตนั่นคือแมลงเม่าครับหากพบนะครับเศษปีกของมันตกอยู่บริเวณขอบหน้าต่างแล้วก็พื้นในตอนเช้านะครับให้พึงระวังไว้ให้ดีนะฮะว่าปลวกเนี่ยแฝงตัวเข้าไว้ในบ้านคุณแล้วนะฮะเพราะว่าแมลงเม่าก็คือปลวกในวรรณะสืบพันธุ์ครับโดยมีปีกของแมลงเม่านะครับจะถูกสลัดออกมาหลังจากที่พวกมันเนี่ยจับคู่ได้ต่อมานะครับพวกมันเนี่ยจะมุดลงไปในดินนะครับเพื่อสร้างอาณาจักรปลวกใต้ดินแล้วก็กลายเป็นปลวกราชาปลวกราชินีอยู่ในรังใต้บ้านของคุณนั่นเองสิ่งสังเกตนะครับอย่างที่3นะครับก็คือเสียงปลวกในไม้หากคุณนะครับต้องการเช็คว่าภายในบ้านผนังบ้านของคุณมีปลวกหรือไม่นะฮะให้ลองเคาะผนังนะครับขอบบัวขอบประตูหากได้ยินเสียงกุ้งกลวงนะครับเสียงเหมือนขยำกระดาษอะไรพวกนี้นะฮะอาจจะสันนิษฐานได้ว่าไม้ภายในเนี่ยบางส่วนเนี่ยถูกปลวกกินไปแล้วนะครับเพราะว่าปลวกเนี่ยมักจะกินไม้จากด้านในนะครับเหลือเอาไว้แต่เปลือกบางๆด้านนอกนะครับทำให้สังเกตได้ยากนั่นเองนะครับอย่างที่4นะครับก็คือมูลปลวกครับสำหรับปลวกไม้แห้งนะครับปลวกที่กินต้นไม้นะครับพวกมันจะทิ้งมูลสีน้ำตาลนะครับหรือว่าสีเกือบดำคล้ายกับเศษขี้เลื่อยเอาไว้นะครับเมื่อกินเสร็จแล้วก็แบบที่เราจะสังเกตได้อย่างที่5นั่นคือประตูหน้าต่างนะครับที่เปิดยากหรือว่าฝืดนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าผิวหนังของปลวกนั้นบอบบางครับจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งปกคลุมพวกดินโคลนนะฮะหรือว่ามูลเพื่อรักษาความชื้นตลอดเวลาทำให้ประตูหรือว่าหน้าต่างนะครับที่มันเป็นทางเดินผ่านของปลวกนะครับก็จะมีลักษณะบวมขึ้นแล้วก็เปิดปิดได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับหากสงสัยว่าบ้านของคุณถูกปลวกคุกคามหรือเปล่านะครับก็ลองเอาวิธีเหล่านี้นะครับไปสังเกตดูนะครับว่าเป็นสัญญาณปลวกระบาดเหล่านี้นี่ลองไปใช้กันดูนะฮะถ้ายังไม่มั่นใจนะครับสำหรับอย่างที่เราบอกไป5อย่างแล้วนะครับก็แนะนำนะครับให้ลองหานะครับบริษัทกำจัดปลวกครับผมดีๆนะครับสักเจ้านำมาตรวจสอบนะครับแล้วก็สำรวจบ้านดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้นานความเสียหายจากปลวกนี่อาจจะเกิดขึ้นมากกว่าที่คุณคิดซะอีกนะครับ
เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนนะครับบอกว่ามันอาจจะไกลตัวเราก็ได้นะฮะแต่ระวังไว้ให้ดีนะเพราะว่าบางคนคิดว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นปูนแล้วนะฮะไม่มีปลวกเข้ามาแน่นอน แต่ระวังไว้ให้ดีนะเพราะบางทีเรามีพวกลังกระดาษนะครับหรือว่าลังหนังสือเนี่ยจากบ้านของญาติของผมเองนะครับก็มันก็เข้าไปกินพวกนี้แหละนะครับแล้วก็มันก็ไปทำลายพวกปูนพวกไม้ที่เป็นเชอร่าได้เหมือนกันนะครับมันอาจจะแบบไม่ได้กัดกินไปหมดเลย แต่ว่ามันก็ทำความเสียหายได้เหมือนกันนะฮะเกิดจากพวกหนังสือหรือว่ากล่องกระดาษต่างๆแบบนี้นะครับผมก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับลองดูนะครับว่าถ้าเรามีรางกระดาษต่างๆอยู่ที่บ้านนะครับก็ลองไปเปิดดูบ้างนะครับดูว่ามันมีบุกเข้ามาหรือยังนะฮะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะถือว่าเป็นการระวังตัวไว้ก่อนนั่นเองนะครับผมเอาละครับในช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ยังสามารถนะครับขอเพลงกันได้นะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ 029354483 นะครับหรืออีก1เบอร์นะครับ 029354983 นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยากจะขอเพลงนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ก็ได้นะครับผมนี่มี QR code นะครับอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับผมโชะนี่ก็สามารถสแกนนะครับแล้วก็ขอเพลงทาง LINE ก็ได้นะครับผมตอนนี้นะฮะก็มีสายมาแล้วนะครับอีก1สายนะครับรอสักครู่นะฮะโอเคเข้ามาเรียบร้อยนะครับผมสวัสดีครับคุณลุงทองชุบครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับผมสบายดีหรือเปล่าสบายดีร้อนเหลือเกิน ร่างกายก็ถือว่าสุขภาพสบายดีนะฮะแต่ว่าเขาเรียกว่าบรรยากาศรอบข้างของเรามันค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวใช่ไหมครับผมนะครับว่าวันที่17จะหนาวไง เขาบอกเขาไม่ได้ระบุภาคสิเขาไม่ได้บอกจังหวัดนะบางจังหวัดมันก็หนาวจริงๆอ่ะแต่หลายจังหวัดมากๆน่าจะเป็นส่วนใหญ่ของประเทศนะฮะค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวอากาศนี่ร้อนมากครับผมเห็นต้นไม้หลังบ้านผมนี่แบบว่าแห้งซะจนน่ากลัวเลยทีเดียวครับผมแม่วันนี้มาจัดคนเดียวอ่ะวันนี้มาจัดคนเดียวเพราะว่าสาวสวยนะฮะน้องหนอนนะครับของเราเนี่ยไปเที่ยวบาหลีนะครับผมบาหลีประเทศอินโดนีเซียด้วยใช่แล้วโอ้คุณลุงทองชุบมีข้อมูลบ้างไหมครับว่าไอ้ที่นี่เขาไปเที่ยวอะไรกันน่ะบาหลีเนี่ยบาหลีก็ไม่มีไม่มีมีแข่งรถมีอะไรมีแข่งรถนี่เนาะแล้วก็น่าจะมีเรื่องของแบบพวกทะเลเนาะบ้านพักทะเลไปดูเมืองเก่าๆอะไรพวกนี้ครับผมบ้านเราก็มีเนอะทำไมหนอนไม่ไปดูอ่ะเราก็แฟนเขาขับเครื่องบินไม่ใช่เหรอใช่ครับผมอาจจะบอกว่าไหนๆก็ขับไปแล้วก็แวะลงสักนิดนึงคงจะไปฟรีหรือไม่ก็ค่าเครื่องบินก็จะถูกกันหน่อยครับผมอาจจะถูกกันหน่อยนึงนะฮะแต่ค่าของก็คงจะแพงอยู่เหมือนกันนะฮะไปไม่เก็บตังค์เลยที่สำคัญไม่ชวนด้วยนะครับผมโกรธเคืองกันตรงนี้เราอยู่คนเดียวไม่เหงาแย่เนี่ยก็นิดหน่อยครับผมแต่ไม่เหงาหรอกเพราะว่าก็มีแฟนรายการนะครับอย่างคุณลุงทองชุบนะครับแล้วก็อีกหลายท่านเลยทีเดียวโทรมาคุยกันแบบนี้นะครับผมครับแต่อากาศนี่ต้องบอกว่าตอนเช้านี่มีแบบว่าแอบเย็นๆสักนิดนึงไหมครับตี 4 ตี 5นี่อากาศเย็นหน่อยครับผมนี่ถ้าใครตื่นไม่ทันนี่ไม่ได้รับบรรยากาศนี้เลยนะฮะไม่รับเลยเพราะว่าพอ8-9 โมง10 โมงไปแล้วก็เริ่มร้อนครับผมพอเที่ยงแต่พอเที่ยงเนี่ยจะไม่ร้อนแล้วครับผมเที่ยงยิ่งร้อนนะครับจะไม่ใช่ร้อนธรรมดาครับจะเป็นร้อนมากครับผมเพราะว่าวันก่อนนี้แอบไปติดแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนบ้านนี่รู้สึกว่าขนาดว่าเราใส่คุมหน้าคุมตาแล้วเปิดมาตอนเย็นหน้ายังดำอยู่เลยครับผมยิ่งได้2 โมง 3 โมงด้วยนะใครไม่ได้อยู่บนหลังคาแล้วไม่รู้เลยนะฮะว่ามันร้อนแบบไม่มีที่หลบจริงๆครับสุดยอดเลยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะทานเขาเย็นหรือยังไงยังเลยครับผมช่วงนี้เป็นไดเอทครับผมกะว่าเดี๋ยวคงจะน่าจะทนได้แต่คิดมาไม่น่าจะทนได้นะฮะหลังเลิกรายการคงจะไปแวะซื้ออะไรอีกนะฮะแล้วลุงทองชุบทานหรือยังครับผมทานแล้ว5 โมงแล้วนะฮะทานกันทั้งครอบครัวเลยเนาะยินดีด้วยนะฮะได้ทานข้าวแล้วนะฮะแม่พอพูดปุ๊บทักปุ๊บแม่ท้องนี่เริ่มมีแบบว่าคลึกคลากขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมแอบหิวเลยตักข้าวมาก็นั่งกินก็นั่งดูได้ชมไปด้วยนะฮะเพลินๆเนาะไปด้วยกินไป
ไปด้วย ได้ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยนะฮะ แจ๋วเลย เพลินด้วย วันนี้คุณลุงยองทองชุบอยากจะฟังเพลงอะไรครับ อันนี้ราชเวงพิงอ่ะ ของคุณอาทูลทองใจ ใช่ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็นั่งดูเพลินๆนะฮะ ไม่ได้นั่งกินข้าวไปแล้วเนาะ กินแล้วอ่ะ กินไปแล้วนะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวช่วงเปิดเพลงเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินเพลินๆด้วยนะฮะ แล้วก็ชมไปด้วย ขอให้ป้าสุนีป้าอ้วนป้าปุ้มป้าปุ้ยป้าฟ้าป้าพรนะครับ ก็ลุงยนต์ลุงชัยลุงสุรศักดิ์อะไรน้องอามน้องพีน้องนาวทุกเสียงทุกสายเลย ครับผม ดีเจสำหรับดีเจเนี่ยก็หลังไมค์ทุกคน โอเค ขอบคุณมากครับคุณลุงทองชุบนะครับ วันนี้แม่ขอครบทุกคนเหมือนกันเลยนะครับผม ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณลุงทองชุบเรียบร้อยนะฮะอ้าวคุณแม่สุนียังอยู่หรือเปล่าวันนี้ฮัลโหลครับฮัลโหล อยู่จ้า คอยอยู่นะครับผม ถึงได้อะไรบ้างแล้ว เมื่อกี้แอบได้ยิน ข้าวเย็นเขาไม่กินแล้วลูกเขากินข้าวร้อนแล้ว อ๋อเหรอครับผมของผมนี่อาจจะหายร้อนไปแล้วครับแม่ ลุงชุบบอกลุงชุบกินข้าวยังบอกยังกินข้าวเย็นยังไม่ได้กินใช่ไหมเขาไม่กินหรอกข้าวเย็นเขากินข้าวร้อน เนอะ เดี๋ยวลุงชุบก็หาว่าแม่ยวน หลายคนได้เปิดฝาหม้อแล้วกินเลย แม่คน ไง ยวนแม่คนไทยคนยวนนะลุงชุบ อย่างของผมนี่อาจจะไม่ได้กินข้าวร้อนนะแม่เพราะตักไว้นานแล้ว ไม่ทันได้กินรอ ก็บ ก่ อ อก น ข้าวเย็นยังไม่กินกินของข้าวร้อนข้าวเย็นไม่กินแล้ว แต่เมื่อกี้ลุงทองชุบพูดไปนะฮะบอกว่าตรงว่าบาหลี ว่า บาหลีเขาก็มีแข่งรถเหมือนกัน ใช่ ก็น่าจะแบบว่าน่าจะมีน้องหน่อยอาจจะได้ไปเฉียวแถวข้างๆสนาม คงไม่เฉียวไปเล่นก็ชอบอยู่แล้วไงแยก อืม กับแม่คนไหนหล่อคนไหนไม่หล่อเดี๋ยวกลับมาก็รู้ว่าคนไหนหล่อไม่หล่อ ครับผมอาจจะได้ไปดูอะเนาะ ก็อันดับหนึ่งเขาหล่ออยู่แล้วอะ ครับผม เขาก็ไม่ดูเพราะชุดนั้นเขาจะไปแข่งกันเป็นที่เป็นจังหวัดไง เขาได้อันดับมาจากความหล่อใช่ไหมครับผม ไม่งั้นผมจะลองไปสมัครดูบ้างเผื่อจะได้อันดับกับเขาบ้าง ก็อย่างวันนี้ก็ไม่ได้ดูเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ละครจะอะไรในฉุดใจในฉุดเฉินน่ะ อ๋อ จะอวสานแล้ว2 วันน่ะ อืม เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเดี๋ยวก็จะได้กลับมาดูเปล่า โอ้ไม่เป็นไร พะอกก็รูปหล่อแหมพระเอกเราก็หล่ออยู่แล้ว ครับ ทำไมต้องไปดูถึงนู้นล่ะ นั่นน่ะสิไม่ไอ้นายฉุกเฉินไม่เป็นไรดูตอนไหนก็ได้นะฮะ หมดแล้ว ไปดูรีแลนด์ก็ หม ได้ ดแล้วเสาร์อาทิตย์ก็จะอวสานแล้ว นะครับผม แล้วของนายอะเมื่อไหร่อะ ของผมเลยครับผม ออกไปยัง ยังเลยยังไม่ออกเลยครับผมเมื่อวานแอบดูอยู่ จะคลอดสักทีอะ แอบดูอยู่อ่ะพี่ พี่ เต้ เต้ น นดูไม่แอบดูว่าเปิดดูเลยทำไมไม่คลอดสักทีนะ เขายังไม่ถึงช่วงตอนแก่กันเลยอ่ะ คุยจนหายอยากไปแล้วอะไม่ ไม่ผมก็รอลุ้นไม่แก่สักที ก็ยังไม่โผล่มาสักทีนะ ถ้าแก่เมื่อไหร่เจอผมแน่ครั ทำ บ ไม ผม อะทำไมแก่ เขาเอาผมไปเล่นตอนแก่สิ อ๋อเหรอ เขาดูหน้าดูแบบว่าไม่เล่นตอนหนุ่มเหรอตอนเป็นพ่อหรือเป็นลูกเป็นหลาน เขาอยากให้แบบว่าเล่นแบบว่าแตกต่างจากหน้าตัวจริงบ้างครับผม พระเอกใคร ครับผมพระเอกก็คือน้องไนกี้ครับผม เอาเหรอ ใช่ อ๋อ แล้วก็ แล้วนางเอกอะ จริงๆ ถือว่าเป็นทุกคนกันแล้วกัน ไม่พระเอกมากี้ไหนอะ ไนกี้ครับน้องไนกี้ ไนกี้ ที่เขาไปชกไฟท์10มาครับแม่ แล้วไอ้นักมวยเหรอ เขาไปตอนนั้นเขาไปต่อยมวยกันกับ10 หน้า ไฟ อ ท์ อกฝรั่งใช่ปะ หน้าเขาออกแบบก็ตีไทยๆนะ ก็คล้ายๆใหญ่เนี่ยนะ ประมาณผมนี่แหละครับผม คล้ายๆกันแต่จมูกเขาจะโด่งกว่าใช่ปะ ก็ ลูกคำจะแหลมกว่าหน่อยนึง อืม ถ้าใช่เปล่านะแม่ก็คุ้นๆนะนึกไม่ออกนะ เดี๋ยว เคยชกมวยอยู่ใช่ปะ เขาไปชกมวยตอนนี้น่าจะชมทันก็ได้เจอเขาอยู่เหมือนกันแอบไปเปิดดูได้แม่เปิดดูให้แป๊บเดียวนะเพราะถ้าไม่เจอผมรีบกลับมาดูผมดีกว่า ไม่ใช่ของนายมันวันจันทร์วันอังคารไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะสิ แล้ววันนี้มันวันพุธให้ไปดูอะไรล่ะ ครับผม แม่ไปดูไอ้นี่แล้วเทนนิสแล้ว อ๋อครับผม มีเทนนิสแข่งอยู่ ครับผม มีเทนนิสอยู่ช่องหนึ่งเพราะว่าแบดมินตันกับสนุกเกอร์มันจบแล้วมันไปแล้วไง ครับ แต่ตอนนี้เขายังแข่งอยู่แต่เขายังไม่ถ่ายทอดให้มาทางไทยเรา แบดมินตันนะ สลับไปสลับมา ใช่ตอนนี้ยังไม่มีเดี๋ยวรอก่อน ครับผม ชมฟังเพลงเพราะๆไปก่อน ใช่ นะฮะอยากฟังเพลงอะไรครับแม่ ขอไปแล้ว ห่วงหา
เดี๋ยวจัดให้นะครับผม อันนั้นเพลงใหม่ ม ขอให้ลูกเป็นที่ด้วยนะขอให้ลูกทุกคนด้วย ได้ครับผม ลูกโด่งด้วยฟัง ครับ รู้ฟังไม่รู้ ขอบคุณแทนเฟรนชิพแล้วก็น้องโด่งด้วยนะครับ คุณ ก็ แม่ ขอให้ทุกท่านแหละจำชื่อ ครับ ไม่ได้จำได้มั้ง แต่ขีดเส้นใต้ที่น้องเฟรนชิพกับน้องโด่งนะฮะ แหมไม่ใช่สายยันสัญญานะมันจะต้องขยับหัวด้วยนะ ยืมใช้นิดนึงเดี๋ยวจะลืมอาแกไปนะฮะ อืม เดี๋ยวจัดให้ จ้าขอบคุณค่ะ ครับผม ดี ขอบคุณ เดี๋ยว มากนะครับ หมดเวลาแล้วมั้งเนาะ อ๋อ เนี่ยเปิดแอร์เย็นอยู่เราบอกก็ร้อนคุณทองพูบอกร้อนนี่เย็นนะหนาวแล้วเปิดแอร์อยู่ ต้องรีบอยู่ในรายการนี้เลยครับผมในรายการนี้เย็นๆนะฮะตอนนี้ ใช่ ไม่อยากออกไปเลย ใช่ เดี๋ยวจัดให้นะครับแม่สุนีครับ จ้า ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ จ้า สวัสดีครับเดี๋ยวจัดให้นะครับสำหรับลุงทองชุบนะครับนิราชเวียงพิงนะครับของคุณอาทูลทองใจนะครับแล้วก็คุณแม่สุนีขอมานะครับเมื่อกี้ห่วงหานะครับแล้วก็เดี๋ยวจัดเพลงนะครับจากที่ขอกันเข้ามาหลังไมค์ด้วยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในช่วงหน้านะครับผมช่วงนี้ไปฟังเพลงเพราะๆกันครับคุณผู้ชมสามารถติดตามนะครับรายการต้นสัญญาของเราย้อนหลังได้แล้วทางไหนเอ่ย ทางตูลูส โอ้โหไม่ใช่ทางไหนอีก ทางบลูทูธ ไม่ใช่ทางไหนอีก ทาง YouTube โอ้ยไม่ใช่ทางไหนอีก ถูกแล้ว ถูกแล้วนะครับผมทาง YouTube นั่นเอง ใช่ครับ เพียงแค่เข้าไปในช่องทางของไทยไทยชาแนลเท่านั้นเอง ครับผม อย่าลืมกดสับตะไคร้กันด้วยนะค ค รั รับบ ผมคล้ายๆนั่นเองนะครับผมคุณนี่ ใบมะกรูดได้ไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เฮ้ย ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ